ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายและจะสาธิต exercise ง่ายๆที่ทำให้ลำตัวสันหลังและสะโพกมีความแข็งแรงอย่างปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นคงและความสมดุลจะได้ออกกำลังกายได้ในระยะยาวเราลดความอ้วนเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา14ปีแล้วปีนี้เราอายุ44เราเคยปวดหลังส่วนล่างและสะโพกเป็นเวลาประมาณ 5-6 เดือนจากการยืนนั่งไม่ถูกท่าและออกกำลังกายมากเกินไปตอนนี้หายดีแล้วเราอยากจะแชร์สิ่งที่เราเรียนรู้และที่ทำอยู่เป็นประจำตามหลักทางวิทยาศาสตร์ที่มาเป็นภาษาอังกฤษแต่เราได้สรุปทุกอย่างอยู่ในวิดีโอนี้แล้วลิงก์ที่มาอยู่ใน description มันสำคัญที่จะใส่รองเท้าที่ดีมี support และออกกำลังกายอย่างถูกต้องแต่การบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเพราะทำมากไปเร็วไปร่างกายสามารถปรับความฟิตของระบบเผาผลาญพลังงานให้เข้ากับการออกกำลังกายได้เร็วกว่าปรับโครงสร้างข้อต่อเอ็นยึดกระดูกกล้ามเนื้อสังเกตว่าบางทียังรู้สึกทำต่อไปได้อีกแต่ขาข้อเข่าเริ่มเจ็บคือต้องคงระดับการออกกำลังกายรอให้โครงสร้างข้อต่อเอ็นยึดตามทันแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดในแต่ละวันมันจะมีระดับที่ใช่อยู่ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างการนอนอาหารที่กินเข้าไปร่างกายกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคอะไรอยู่หรือเปล่ากำลังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตรงไหนอยู่เราไม่รู้แต่ร่างกายเรารู้และมันจะบอกทางความรู้สึกบางทีรู้สึกวันนี้เหนื่อยผิดปกติหรือเริ่มเจ็บนิดๆก็ควรจะฟังแล้วก็หยุดคนส่วนใหญ่รวมทั้งตัวเราด้วยอยากจะออกกำลังกายให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้และปัดทิ้งสัญญาณที่ร่างกายเตือนมาฝืนทำต่อไปและในที่สุดก็บาดเจ็บเพื่อความมีรูปร่างและสุขภาพที่ดีในระยะยาวทำน้อยกว่าระดับที่ใช่ดีกว่าทำเกินสิ่งที่สำคัญที่สุดของการออกกำลังกายคือความสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นต้องไม่บาดเจ็บปลอดภัยไว้ก่อนโดยเฉพาะคนที่น้ำหนักเยอะๆและอยากจะลดความอ้วนแบบเร็วๆเพราะนอกจากจะเพิ่งเริ่มออกกำลังกายโหลดโครงสร้างข้อต่อเอ็นยึดแล้วยังกินน้อยลงในเวลาเดียวกันอาจจะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอบวกกับความใจร้อนหักโหมเข้าไปอีกร่างกายซ่อมแซมไม่ทันสักทีคนที่แต่ก่อนเคยออกกำลังกายได้เท่านี้และไม่ได้ทำมานานแล้วและเพิ่งกลับมาออกกำลังกายใหม่จะทำไม่ได้เท่าเดิมแน่นอนตอนเริ่มต้นต้องใจเย็นๆวิธีการค่อยๆเพิ่มมี3วิธี 1. เพิ่มความบ่อย 2. เพิ่มความนานหรือระยะทางและ 3. เพิ่มความแรงความเร็วหรือความหนักทั้งในคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งยกตัวอย่างเราว่ายน้ำ 1,200 เมตรต่อครั้ง2 ครั้งต่ออาทิตย์คูณกันเท่ากับ 2,400 เมตรต่ออาทิตย์อันนี้คือเบสไลน์ของเราคือสิ่งที่ทำเป็นประจำมามากกว่า1 เดือนแล้วและทุกอย่างโอเคอยากจะเพิ่มเป็น3 ครั้งต่ออาทิตย์เราเคยเพิ่มเป็นว่ายน้ำ 1,200 เมตร3 ครั้งต่ออาทิตย์เลยแล้วเริ่มเจ็บหัวไหล่มันมีความแตกต่างระหว่างความเมื่อยที่ค่อยๆเกิดขึ้นและยังพอทำต่อไปได้แต่ก็ควรจะหยุดเร็วๆนี้กับความเจ็บที่เกิดขึ้นทันทีถึงจะไม่มากก็ตามแต่ก็ควรจะหยุดร่างกายได้บอกว่าพอแล้วที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำคือให้เพิ่มประมาณ 10% ของที่ทำอยู่เป็นประจำใน1 อาทิตย์เพิ่มที่ความบ่อยและระยะทางก่อนความแรงความเร็วความหนักก็คือเอา 2,400 เมตรคูณ 10% เท่ากับ240ปัดเป็น300 เมตรต่ออาทิตย์ไม่เป็นไรอย่าคิดมากนิดๆหน่อยๆเอา 2,400 บวก 300 เมตรเท่ากับ 2,700 เมตรต่ออาทิตย์หาร 3 เท่ากับ 900 เมตรต่อครั้ง3 ครั้งต่ออาทิตย์และไม่ทำเกินกว่านี้สัก1 เดือนก่อนที่จะคิดเพิ่มขึ้นถ้าอาทิตย์ไหนเกิดทำเกินกว่า 20% ก็ควรจะลดลงก่อนที่จะรู้สึกเจ็บคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายและไม่ได้มีเบสไลน์อยู่ที่ทำเป็นประจำเข้าไปดูวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท 2มีตารางออกกำลังกายให้การทำให้ลำตัวหลังและสะโพกมีความแข็งแรงมั่นคงเป็นสำหรับทุกคนที่มีสันหลังควรทำตั้งแต่อายุน้อยๆแต่ถ้าอายุมากแล้วก็ยิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายแต่รวมถึงการทำกิจวัตรประจำวันเช่นใส่รองเท้าลุกขึ้นยืนถือของทำความสะอาดบ้านเพื่อป้องกันการบาดเจ็บไปตลอดชีวิตมันทำให้ร่างกายมีความสามารถในการปรับตัวฟื้นสภาพได้ดีและมีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายร่างกายเราคล้ายๆกับเครื่องตักดินเราใช้แขนขาในการเคลื่อนไหวแต่ความหนักแน่นมั่นคงมาจากลำตัวสันหลังและสะโพกนอกจากนั้นแล้วกล้ามเนื้อจะได้เกร็งได้นานพอสมควรถ้าหลังอ่อนแอเพลียง่ายมันจะเบรกฟอร์มง่าย
คือทำผิดท่าและเสี่ยงกับการบาดเจ็บลองคิดถึงการต่อยหมัดจะต่อยด้วยแขนก็ได้มันก็จะไม่ค่อยแรงไม่ค่อยหนักไม่ค่อยมั่นคงเปรียบเทียบกับการต่อยที่ใช้ทั้งตัวมันจะแรงกว่าเยอะและที่สำคัญคือลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บเหมือนกันกับการใช้ขาเวลาวิ่งลำตัวหลังและสะโพกต้องมีความแข็งแรงจะวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนักกีฬาทุกชนิดจะเพอร์ฟอร์มได้ดีขึ้นมีการศึกษาว่า exercise 3 ท่าที่เรากำลังจะทำให้ดูนี้เมื่อทำร่วมกันสามารถช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่หลังได้ในระยะยาวและเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นควรทำเป็นการวอร์มอัพเป็น exercise ที่เหมาะกับคนส่วนใหญ่เพราะมีความปลอดภัยสูงใช้ในผู้ป่วยที่ปวดหลังเพราะมันจะรักษาความโค้งตามธรรมชาติของกระดูกสันหลังและไม่หนักมากอย่างไรก็ตาม exercise ที่ดีที่สุดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันถ้าบาดเจ็บอยู่คุณถามหมอก่อนนะท่าแรกคือ sit up แบบดัดแปลงนอนหงายเหยียดขาขวาตั้งเข่าซ้ายคว่ำมือแล้วก็เอาไว้ใต้หลังส่วนล่างตรงที่มันมีช่องว่างแบบนี้เพื่อรักษาความโค้งตามธรรมชาติของสันหลังเกร็งหน้าท้องยกศีรษะไหล่และข้อศอกขึ้นนิดเดียวเพื่อสร้างความแข็งแรงที่ลำตัวด้านหน้าคือที่ท้องนับไป 1-10 ไม่มีการงอสันหลังแล้วก็นอนลงทำแบบนี้ไป3 ครั้งแล้วก็สลับข้างจะทำกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแต่ละคนอาจจะเริ่มที่3 ครั้งก่อนแล้วดูว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ควรทำเท่ากันทั้ง3 ท่าเพื่อความสมดุลแข็งแรงของทั้งรอบลำตัวท่าที่2คือ side plank นอนตะแคงให้ข้อศอกอยู่ใต้หัวไหล่แขนแนบลงไป90 องศาทำเป็นกำปั้นแบบนี้ก็ได้งอเข่าให้มันซ้อนกันแบบนี้เกรงหัวไหล่ลำตัวยกสะโพกขึ้นนิดหนึ่งให้ลำตัวเนี่ยเป็นเส้นตรงลงไปถึงเข่าเอาแขนไว้ตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาแขนไว้แบบนี้ก็ได้ค้างไว้10 วินาทีคือสร้างความแข็งแรงของลำตัวด้านข้างทั้งแถบแล้วมันจะไม่หนักมากเพราะว่ามันทำแค่ครึ่งเดียวไงคือทำแค่ข้างเดียวแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นทำแบบนี้3 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้างถ้ารู้สึกว่าง่ายไปก็สามารถที่จะเหยียดขาตรงแบบนี้ข้อศอกอยู่ใต้หัวไหล่เกรงหัวไหล่ลำตัวเอาขาบนไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ยกแขนขึ้นยกสะโพกขึ้นเป็นแบบตรงๆแบบนี้ค้างไว้10 วินาทีแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นท่าที่3คือท่า bird dog หรือนกหมาเริ่มต้นด้วยท่าโต๊ะให้ข้อมืออยู่ใต้ข้อศอกเข่าอยู่ใต้สะโพกความกว้างของเข่าเท่ากับความกว้างของสะโพกไม่งอหลังแบบนี้หรือแบบนี้ให้มันอยู่แบบตามธรรมชาติตรงๆของมันคิดว่ามีแก้วน้ำวางไว้อยู่บนสันหลังแบบนี้จะได้ไม่เอียงไปเอียงมาเกรงลำตัวยกแขนซ้ายขึ้นทำกำปั้นแบบนี้มันจะได้แข็งแรงเหยียดขาขวาไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นตรงๆอย่ายกขึ้นเยอะเดี๋ยวสันหลังงอคือไม่มีการงอสันหลังให้มันอยู่ในแนวตรงๆแบบนี้ค้างไว้10 วินาทีอันนี้เป็นการสร้างความแข็งแรงตั้งแต่กำปั้นจนถึงข้อเท้าโดยเฉพาะกล้ามเนื้อด้านหลังแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วก็เปลี่ยนข้างกำปั้นไปตรงๆยกขาอีกด้านหนึ่งขึ้นไม่มีการเอียงจำไว้ว่ามีแก้วน้ำอยู่บนสันหลังค้างไว้10 วินาทีแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นพอทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าง่ายขึ้นก็วาดสี่เหลี่ยมเล็กๆด้วยกำปั้นแล้วก็เท้าออกลงเข้าขึ้นออกลงเข้าขึ้นแบบนี้ไปสัก 5-6 ครั้งแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นทำ3 ท่านี้ทุกวันไม่ว่าวันนั้นจะออกกำลังกายหรือไม่ก็ตามพอรู้สึกว่าง่ายก็ค่อยเพิ่มจำนวนครั้งแต่ไม่มีการเบรกฟอร์มคือไม่มีการทำผิดท่าเด็ดขาดสักประมาณเดือนหนึ่งก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าลำตัวสันหลังและสะโพกมีความแข็งแรงมากขึ้นออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อควรระวังเกี่ยวกับการยกเวทอย่ายกเวทที่ไม่สามารถควบคุมได้โดยเฉพาะเวลาผ่อนลงหรือวางลงและไม่มีการเบรกฟอร์มเพื่อที่จะทำมากขึ้นหรือให้ถึงที่ตั้งใจไว้ไม่มีการทำผิดท่าควรจะหาเทรนเนอร์ที่ไว้ใจได้ให้เขาสอนท่าที่ถูกต้องมันไม่ใช่สิ่งที่จะลองผิดลองถูกได้แต่ถ้าเป็นเหมือนเราไม่มีเทรนเนอร์ก็ทำ body weight training แทนก็ได้จะปลอดภัยกว่าเข้าไปดูวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท 2มีลิงก์การออกกำลังกายด้วย body weight training ถ้าใครบาดเจ็บอยู่และกำลังหานักกายภาพอีเมลมาหาเราได้เรายินดีแชร์ประสบการณ์และอาจจะพอแนะนำให้ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ชิพอะไรการเจ็บตัวเป็นเวลานานๆท
ำให้พฤติกรรมเปลี่ยนเรารู้สึกขอบคุณร่างกายที่ไม่เจ็บปวดและดูแลตัวเองอย่างสุดความสามารถตอนนี้เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับ health span คือการยืดเวลาสุขภาพดีให้แข็งแรงมีรูปร่างดีไปตลอดชีวิตซึ่งมีอยู่หลายเรื่องอาหารวิตามินวิธีการออกกำลังกายตามหลักทางวิทยาศาสตร์และจะทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมอขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย